คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast สวัสดีครับอยู่กับแบงค์ธนาคารและสุดวิชัยครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการทำโฆษณา e-commerce นะครับก็คือเรื่องของคุยเรื่องของ KPI เนาะว่า KPI ที่เราทำบนShopee Ad เนี่ย Lazada Ad แล้วก็ TikTok Ad เนี่ยที่ส่วนของเป็นขายของทั้งหมดใน e-commerce เนี่ยนอกเหนือจาก ROAS แล้วหรือ ROI แล้วอะไรพวกเนี้ยครับควรดูอะไรอีกดีเนาะซึ่งจริงๆอะครับถ้าใครที่ติดตามแบงก์มาตลอดหรือว่าทาง Digital Break Time มาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าเราค่อนข้างให้ความสำคัญเกี่ยวกับพวก ROAS เนี่ยค่อนข้างเยอะเนาะ ROAS เนี่ยค่อนข้างเยอะมากทำโฆษณาทีไรก็บอกคุณแบงก์บอกให้ดูแต่พวก ROAS หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆอะครับก็ใช้คำว่าส่วนหนึ่งละกันที่เราควรจะต้องมอง ROAS ซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดถึง ROAS ละเพราะว่าเป็น Return on Ad Spend เนาะที่เราได้กลับคืนมาเนี่ยเราทำโฆษณาไปเท่าไหร่ได้คืนกลับมาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องดูอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าก็มีrequest ไหมมีคอมเมนต์บ้างอะไรเงี้ยว่าแล้วว่าเราควรดูอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยครับนอกเหนือจาก ROAS แล้วเนาะโอเคเราก็เลยรู้สึกว่าเราเลย list เพิ่มขึ้นมานะว่าเฮ้ยมันจะมีกลุ่ม KPI อะไรในบ้างเนี่ยที่เรารู้สึกว่าจะต้องแบบสังเกตหรือว่าต้องดูควบคู่กันไปด้วยเนาะแต่อันนี้เราต้องบอกก่อนว่าเขาเรียกว่าบาง metrics อาจจะมีไม่ครบบนทาง Shopee Lazada เลยแม้กระทั่ง TikTok เนาะอาจจะต้องไป calculate เองแมนนวลด้วยเนาะคือบางอันเขาจะมีแดชบอร์ดบอกอยู่แล้วใช่ปะแต่ว่าบางอันอะบางเมทริกอะก็จะไม่มีนะก็งงเหมือนกันว่าทำกันมาไม่ครบ หรือยังไงไม่รู้แต่ว่าอันนี้เป็นแดชเขาเรียกว่าอะไรเป็นKPI ที่นอกเหนือจาก ROAS ที่ควรจะดูเนาะกลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มที่ควรดูเลยแล้วก็ควรดูเป็นพื้นฐานด้วยซ้ำก็คือคลิก CPC แล้วก็ CTR นะครับหลายคนอาจจะบอกเฮ้ยคุณแบงค์นี่มันแบบ KPI พื้นฐานมากเลยเราควรแบบว่ายังต้องสังเกตมันอยู่หรอหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับแบงค์เองนะต้องพูดอย่างนี้ก่อนว่าสำหรับแบงค์เองอะเราต้องดูอยู่เนาะเรามาอธิบายความหมายแบบง่ายๆแบบเร็วๆก่อนละกันว่าแต่ละ KPI มันคืออะไรเนาะอันดับแรกคือคลิกเนาะอันนี้ก็คือก็ตรงตัวเลยจำนวนคลิกที่คลิกมาที่โฆษณาของเรานะครับคลิกมาที่สินค้าของเราแล้วก็ต่อมาก็คือ CPC หรือ cost per click นะครับคือราคาต่อคลิกที่เราจ่ายไปโดยเอาcost หารด้วยคลิกเท่ากับ CPC นะครับแล้วก็ต่อมาก็เป็น CTR หรือ click through rate เนาะก็คืออัตราการคลิกโฆษณาก็คือคลิกหารด้วย impression คูณด้วย100จะเท่ากับ CTR ที่มันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคแล้วไอ้3 metrics เนี่ย3 KPI เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พื้นฐานที่วัดได้ที่สุดแบบง่ายๆเลยนะครับโดยเฉพาะ CPC เนาะคือราคาที่เราต้องจ่ายไปกี่คลิกโทษทีราคาที่เราคลิกหนึ่งเราจ่ายไปกี่บาทใช้คำนี้คลิกหนึ่งเราจ่ายไปกี่บาทนะครับก็คือลองเทียบเป็นสินค้าหรือกลุ่มสินค้าโฆษณาก็ได้ว่าเฮ้ยราคาเนี้ยราคาเฉลี่ยต่อคลิกอะมันอยู่ที่เท่าไหร่กี่บาทหรือลองเปรียบเทียบกันข้ามแพลตฟอร์มเลยก็ได้นะรวมถึงเราสามารถวัดค่าเฉลี่ยต่อคลิกได้ด้วยในช่วงของดับเบิลเดย์เนาะดีเดย์มิดมันหรือเพย์เดย์เนาะอันนี้จากที่แบงค์ทำเราก็สังเกตมาครับว่าช่วงดีเดย์มิดมันแล้วก็เพย์เดย์โดยเฉพาะดีเดย์เนี่ยราคาต่อคลิกเนี่ยมันจะสูงกว่าช่วงวันธรรมดาทั่วไปอันนี้มันส่วนใหญ่มันก็แบบแน่นอนอยู่แล้วไหมมันค่อนข้างแน่นอนเพราะว่าทุกคนเขาอยากลงโฆษณาในวันที่เป็นดับเบิลดิจิตหรือวันที่ใกล้ๆกันวันเลขเบิ้ลอะไรพวกนี้เพราะว่าการแข่งขันมันสูงนะบิดดิ้งคนก็มันจะบิดดิ้งให้แพงขึ้นระบบก็บิดดิ้งแพงขึ้นอีกเพื่อให้โฆษณาเรายังโชว์ยังขายได้ราคา CPC ก็สูงเนาะแต่ว่าพูดง่ายคือราคาคลิก CPC สูงในช่วงวันแคมเปญละกันใช้คำว่าวันแคมเปญอย่างนี้ในส่วนของ CTR นะครับก็ยังเช็คได้ด้วยนะว่าเฮ้ยอันไหนที่ CTR สูงเนี่ยมักจะเป็นสินค้าที่ดูน่าสนใจมากตั้งแต่แรกเลยพูดง่ายคือเวลาเราเซิร์ชหรือว่ามันลอยมาอยู่ในช่วงของฟีดเนี่ยฟีดไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada หรือแม้กระทั่ง TikTok Shop เองเลยพวกเนี้ยครับมันเห็นว่าเฮ้ยรูปมันโดดเด่นราคาเริ่มต้นน่าสนใจมีการพาดหัวใช้ไตเติลที่ดึงดูดอะไรพวกเนี้ยทำให้อัตราการคลิกมันสูงCTR คุณลองไปสังเกตดูนะเฮ้ยถ้าไหน CTR มันต่ำแสดงว่าราคามันไม่ได้แหละเมื่อมันไปแข่งกับคู่แข่งใช่ปะราคาอาจจะแพงกว่าไหมอะไรอย่างนี้คือมันสามารถเราเช็คได้นะจากตรงนี้ดู CTR ได้นะก็อันเนี้ย CTR มันก็จะดูเรื่องของอัตราการซื้ออัตราการคลิกอะไรพวกนี้อย่างที่บอกถ้าอัตราการคลิกสูงแต่อัตราการซื้อต่ำหมายถึงว่า CTR สูงแต่อัตราการซื้อต่ำเนี่ยpurchase rate ต่ำเนี่ยเราต้องสงสัยแล้วว่ามันเกิดจากอะไรได้บ้างเช่นกดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ได้ร่วมโปรหรือเปล่าราคาดีแต่กดเข้าไปแล้วไม่ได้ร่วมโปรช่วงดับเบิลดิจิตทำให้คนไม่คอนเวิร์ตเป็นไปได้ไหม
อันนี้เป็นไปได้เนาะหรือเราเคยเจออันนี้สำหรับตัวเองเนี่ยตั้งราคาคือบางทีอะของในสินค้าในของเขาเรียก1สินค้าแล้วกันอย่างเงี้ยแล้วตั้งมันจะมีอันหนึ่งที่เป็นราคาต่ำแล้วมันจะดึงอันที่เป็นราคาต่ำมามันจะมี2 SKU เช่น SKU ทดลองกับ SKU ที่เป็น full เป็นเต็มเนาะสมมุติSKU ทดลองคือ30มิลลิลิตรSKU 100มิลลิลิตรอย่างเงี้ยอาจจะราคาหนึ่ง30มิลลิลิตรก็ราคาน้อยกว่าใช่ปะแล้วมันจะชอบดึงเอาราคาน้อยกว่าโชว์ไว้เราก็จะแบบแล้วแต่รูปบางทีรูปที่มันโชว์มาคือเป็นรูปแบบฟูลเข้าใจใช่ปะรูปแบบขวดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเห็นราคา100มิลลิลิตรทำไมมันถูกจังวะกดเข้าไปดูก่อนใช่ไหมปุ๊บกดเข้าไปดูปะอ้าวคุณพี่มีราคา30มิลลิลิตรมีเป็น SKU แยกย่อยใช่ปะแล้วมันจะดึงเอาราคาที่ต่ำมาก่อนใช่ปะอันนี้มันก็ทำให้เราสังเกตCTR มันสูงอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่า purchase มันต่ำตรงนี้คือมันก็กลายเป็นว่ามันอาจจะเกิดจากตรงนี้ไหมในอนาคตเราต้องมานั่งคิดละเราจะแยกแยกสินค้าหรือเปล่าแยกไปเลยไหมไม่รู้อันนี้ก็แล้วแต่ว่าใครจะคิดหรือใครจะทำอะไรซึ่งเห็นไหมแค่พื้นฐานอย่างเงี้ยแค่คลิก CBC แล้วก็ CTR เนี่ยมันทำให้เราดูแล้วก็วิเคราะห์ได้แหละเห็นไหมอันนี้แค่นี้ยังแบบวิเคราะห์ได้เลยเนาะต่อมา KPI กลุ่มต่อไปนะครับว่า KPI ของเรื่องของ Add to Cart เนาะว่าสินค้าของเราเขาเรียกน่าสนใจแล้วก็พร้อมแค่ไหนดูที่ Add to Cart ตรงนี้เนาะก็คือ Add to Cart เนี่ยเป็น KPI ที่บางแพลตฟอร์มไม่ค่อยให้ดูใช่ไหมว่ามีน้อยแพลตฟอร์มที่จะให้ดูนะก็เช่นShopee รู้สึกไม่มีมั้งใช่ไหม Shopee ในส่วน Shopee Ad นะในฝั่งพาร์ทแอดเราวันนี้เราคุยเรื่องแอดเนาะแล้วก็น่าเป็น TikTok GMV Max ถ้าจำไม่ผิดนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้ไม่อัปเดตเลยแต่เราคิดว่ายังดูไม่ได้แต่อันที่ดูได้มันคือ Lazada เราชอบทำ Lazada Ad ถึงบางคนบอกว่าเฮ้ยสปอนเซอร์แม็กไม่ค่อยเวิร์กคุณแบงค์อะไรนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะแต่เราชอบดูว่ามันมี Add to Cart ให้ดูด้วยเราก็ชอบดูตรงนี้เหมือนกันนะซึ่งอันไหนที่ดูได้ก็ดูนะครับว่าลองเช็คสักหน่อยก็ไม่เสียหายเนาะโดยเฉพาะ Add to Cart เนี่ยเป็นเหมือนตัวเลขด่านที่2คือหลังจากไอ้พวกคลิก CPC CR ไปแล้วเนี่ยเป็นด่านที่2ละเพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าหยิบใส่ตะกร้าใช่ปะเพราะว่าถ้าคุณลูกค้าไม่หยิบใส่ตะกร้าก็คือจะซื้อไม่ได้อยู่ดีถูกไหมนั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าลูกค้าแบบ add to cart ไว้จำนวนเยอะประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยแสดงว่าสินค้าเนี่ยมันมีโอกาสที่สูงมากที่จะโดนซื้อเหมือนกันนะครับแต่ว่าแน่นอนบางทีอาจจะ convert หรือซื้อไม่ได้ในทันทีทันใดนะครับก็เพราะว่าบางทีในลองนึกถึง behavior ของคนจริงๆอย่างบางเองเวลาจะซื้อของนี่ส่วนตัวนะเป็นคนที่ใช้ Lazada มากกว่าช็อปในพาร์ทไม่ใช่พาร์ทแอดนะอันนี้พาร์ทส่วนตัวซื้อของชอบใช้ Lazada มากกว่า Shopee งงทุกคนแบบว่าทุกคนบอกเราไปอ่านคอมเมนต์หรืออะไรเงี้ยทุกคนจะชอบแบบแอปส้มมากกว่าแอปฟ้าแอปน้ำเงินอะไรเงี้ยก็แบบงงเหมือนกันเราก็เป็นส่วนน้อยไหมนะชอบซื้อบน Lazada มากกว่าก็เลยแบบว่าเราก็ add to cart ไว้บางทียังไม่ถึงวันdouble digit ที่ผ่านมาอย่างเงี้ย99ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยใช่ปะเราโน่นวันที่แบบ2 3 4 5เนี่ยรู้ว่ามันต้องซื้ออะไรบ้างในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะ add to cart add to cart add to cart ไว้ก่อนใช่ปะอันนี้รู้สึกว่ามันน่าจะซื้อหรือบางทีแบบว่าแคปเจอร์ราคาแบบว่าลดปกติแล้วเหลือเท่าไหร่ด้วยนะถ้าอันไหนราคามันแพงๆประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยจะมาดูว่าดับเบิลดิจิตมันลดจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งเห็นปะมันเป็น behavior ว่าแล้ว add to cart ไว้ก่อนนั่นหมายความว่าคนอาจจะไม่ได้ซื้อทันทีคนอาจจะรอดูก่อนใช่ปะรอดูท่าทีรอดูหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าadd to cart ในวันธรรมดาแล้วก็ค่อยมาpurchase หรือสั่งซื้อในวันที่เป็น double digit mid month หรือ payday นะที่มีแคมเปญร่วมด้วยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราก็ต้องมานั่งสังเกตแล้วว่าadd to cart เท่าไหร่ purchase เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยถ้า add to cart เยอะแต่ว่าแทบจะไม่มี purchase เลยหรือน้อยมากนั่นหมายความว่าเราเข้าร่วมโปรหรือเปล่าเราสินค้าเรามันดูน่าสนใจนะเขาถึงอยากได้กันถึง add to cart ไว้แต่บางทีเราไม่ได้ร่วมโปรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ร่วมแคมเปญอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่ายอดที่ควรจะได้อาจจะไม่ได้ตรงนี้ขึ้นมาเราต้องมานั่งคิดแล้วว่าสินค้าไหนควรจะเข้าร่วมโปรสินค้าไหนอันนี้มันขายได้เยอะอาจจะไม่ต้องร่วมก็ได้มันก็แล้วแต่นะตรงนี้นะเราก็ต้องมานั่งดูตรงนี้กันซึ่งเราก็อันนี้เป็นแบบว่าใครอยากได้แอดทูคาร์ดเยอะๆประมาณนึงอย่างเงี้ยครับก็ทำพวกแคมเปญที่เป็นแบบว่าเขาเรียกแคมเปญที่เป็นก่อนดับเบิลดิจิตก่อนมิดมันก่อนเพย์เดย์นิดนึงสัก 3-4 วันอะไรเงี้ยเพื่อให้คนแอดดูคาร์ดตรงนี้ตรงนี้ก็ช่วยได้นะครับกลุ่มต่อมาเลยก็คือกลุ่มที่เป็นดูออเดอร์เนาะดู cost per order แล้วก็ unit sold แล้วก็ AOV นะครับไอ้พวกนี้ก็คือเราสามารถเช็คได้ว่า
การเพิ่มยอดสั่งซื้อต่อครั้งเรามาวิเคราะห์ได้เหมือนกันนะมีออเดอร์ cost per order unit sold แล้วก็ AOV นะครับเรามาพูดถึงอธิบายก่อนก็คือออเดอร์ก็คือจำนวนการสั่งซื้อสินค้าจำนวนการสั่งซื้อเนาะก็จำนวนการสั่งซื้อคือจำนวนการสั่งซื้อนะครับต่อมา cost per order ราคาโฆษณาต่อการสั่งซื้อสินค้าโดยมีสูตร cost หารด้วย order เนาะเท่ากับ cost per order แค่นั้นแหละตรงนี้ต่อมาคือ unit sold คือจำนวนสินค้าที่ซื้อมันต่างจาก order นะ order คือจำนวนการสั่งซื้อสินค้าสมมติว่าอันนี้อธิบายแบบง่ายๆละกันว่าเฮ้ยเช่นจะบอกว่าไงเรามีสินค้าร้านค้าหนึ่งเนี่ยร้านค้า A นะอันนี้คือร้านค้า A เราซื้อสินค้าที่เป็นสินค้า B แอดทูคาร์ดไว้สินค้า B แล้วก็สินค้า C 1 ชิ้นใช่ปะทั้ง B ทั้ง C อย่างละ1ชิ้นแล้วก็กดสั่งซื้อในคำสั่งซื้อเดียวอันเนี้ยของร้านเราเองเนาะเราก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยทั้ง B ทั้ง C เนี่ยมันจะรวมเป็น1ออเดอร์นี่คือ1ออเดอร์นะแต่ว่ายูนิตโซคือมันจะเป็น2ยูนิตโซเพราะอย่างละ1ชิ้นนะอย่างเงี้ยอันนี้ไม่งงเนาะต้องอธิบายก่อนถ้างงคือกดย้อนกลับไปฟังได้ใหม่ อันนี้คือยูนิตโซต่อมาเป็น AOV คำย่อมาจาก average order value นะก็คือราคารวมค่าเฉลี่ยต่อการสั่งซื้อนะครับสูตรคือ GMV หรือ revenue ก็ได้ GMV หรือ revenue เราใช้คำว่า GMV แล้วกัน GMV หารด้วย order เท่ากับ AOV เนาะคือเป็นราคาเฉลี่ยต่อการสั่งซื้อนั่นเองเนาะตรงนี้เนี่ยคือให้โฟกัส KPI 4อย่างนี้นะ4อย่างกลุ่มนี้ที่อยู่จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วยเพราะว่าเราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยสินค้าเราเนี่ยโดนซื้อไปมากน้อยเท่าไหร่ใน1ออเดอร์นะตรงเนี้ยถ้าเขาเรียกว่าจำนวนออเดอร์กับยูนิตโซโดยปกติแล้วอะต่างกันอยู่บ้างใช้คำว่าต่างกันบ้างในระดับ1แล้วกันเช่นถ้าค่าเฉลี่ย1ออเดอร์สามารถขายได้เขาเรียกอะไรขายได้3ยูนิตโซโดยปกตินะสมมติอันนี้สมมตินะ1ออเดอร์ขายได้3ยูนิตโซนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราเพิ่มจำนวนสินค้าที่ขายได้เราควรจะเพิ่มไหมอัปเกรดจาก1ออเดอร์ที่ปกติขายได้เฉลี่ยที่3เราอยากเพิ่มเป็น4ยูนิตโซอะไรเงี้ยอาจจะมีโปรบันเดิลไหมโปรบันเดิลดีลเลยอย่างงี้ไหมเพื่อดึงดูดคือจัดแพ็คให้มันแบบหยิบสินค้าครบ4ชิ้นได้ลดเท่านั้นเท่านี้เห็นไหมหรือว่าเฮ้ยเพิ่มแพ็กเกจแบบไปเลยเพิ่ม SKU ใหม่ไปเลยที่เป็นแพ็ก4มันก็ทำได้ใช่ปะคือตรงนี้เราสามารถมานั่งเช็คได้ว่าลองไปเช็คดูแต่ละคนไปดูว่า1ออเดอร์ขายได้กี่ยูนิตโซสามารถดูกันได้นะต่อมาเรื่องของ AOV นะครับ average order value เนี่ยคือราคาสินค้าต่อ1คำสั่งซื้อเนาะราคาสินค้าโดยรวมที่ลูกค้าซื้อต่อ1คำสั่งซื้อโดยราคาเฉลี่ยนะถ้า AOV ไม่มากเนี่ยก็มานั่งปรับได้เหมือนกันว่าเฮ้ยเราจะแก้ไขยังไงให้มันมากขึ้นหรือเป็นวิธีแบบที่แล้วก็เลยวิธีแบบเมื่อกี้เลยก็คือจัดแพ็คเนาะทำบันเดิลดีลอะไรเงี้ยให้พวกซื้อคู่มันถูกกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อดึงค่าเฉลี่ยค่ามีนของAOV ให้มากขึ้นหรือถ้าเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์เรามีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะต้องดูเรื่องของ position brand เข้าไปด้วยได้นะครับว่าจะทำให้เราตั้งราคาเพิ่มได้ไหมเช่นเราออกแบรนด์ใหม่มาแต่ว่ามันมีแบรนด์อันนี้เป็นร้านค้าร้านแม่แล้วกันร้านแม่อะไรอย่างเงี้ยร้านเขาเรียกร้านแม่ก็คือมีหลายๆแบรนด์นะใช้คำนี้แต่ว่าเรามีแบรนด์ใหม่ออกมาปุ๊บเรื่องของ position brand ถ้ามันแบรนด์ที่อัปเกรดขึ้นปุ๊บเนี่ยแล้วราคามันดีดขึ้นมันอาจจะทำให้ AOV เพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองนะตรงนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ละกันใช่ว่าเป็นกลยุทธ์ที่เพิ่ม AOV แต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันนะเพิ่ม AOV เพิ่ม unit sold เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือใช้ bundle deal แล้วก็ถ้าเน้น AOV ล้วนๆเลยอย่างเงี้ยอาจจะจัดแพ็คเป็น SKU ใหม่ขึ้นมาที่แบบเป็นแพ็คเป็นก้อนๆเลยเป็นกล่องใหญ่เป็นจัดเหมือนซื้อส่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ AOV ก็จะเพิ่มด้วยเหมือนกันนะครับต่อมาสุดท้ายแล้วอันนี้คือต้องดูไม่ดูไม่ได้ก็คือ KPI ที่สำคัญมากๆก็คือGMV แล้วก็ revenue นะGMV ก็คือย่อมาจากคำว่า gross merchandise value นะแล้วก็ revenue ซึ่งในแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยอาจจะใช้แตกต่างกันบ้างนะครับแล้วก็มีบางอย่างรายละเอียดแตกต่างกันมากแต่เราขอเรียกมันว่ามันคือรายได้ที่ร้านค้าขายเข้ามาแหละที่ร้านค้าลูกค้าที่เราขายได้ใช้คำนี้แล้วกันว่ามันคือรายได้แล้วกันแต่เราขอเรียกแบบรวบๆว่า GMV แล้วนะGMV ซึ่ง
ตรงเนี้ยหลายคนน่ะต้องดูเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยการที่เราได้ GMV มากอะไรพวกเนี้ยไม่ได้แปลว่าโฆษณาเราดีเสมอไปเนาะต้องดูด้วยนะครับต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยเช่น GMV ได้เยอะจริงแต่ว่า ROAS มันต่ำนะแล้วเพราะว่าเราสเปนเงินลงไปมากเลยแอดมันไม่มีประสิทธิภาพอะไรพวกเนี้ยก็ต้องมานั่งคิดแล้วว่าต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไม ROAS มันน้อยจังเข้าร่วมแคมเปญไปบ้างหรือยังมีการเข้าร่วมส่งฟรีบ้างไหมเพื่อที่ทำให้แอดมันทำแล้วมีประสิทธิภาพเนาะเพราะว่าเรายิงแอดไปแล้วถ้าคนซื้อเพราะว่าแคมเปญหรือร่วมส่งฟรีพวกนี้แอดมันก็จะเกิดประสิทธิภาพด้วยหรือการที่เขาเรียกว่า GMV จะมากจะน้อยเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับราคาสินค้าหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับขึ้นอยู่กับราคาสินค้าด้วยเพราะว่าถ้าราคาสินค้ามันต่ำแต่ว่าขายได้GMV เท่ากับสินค้าที่ราคาสูงอะไรพวกนี้เราต้องมองแล้วว่าสินค้าที่ราคาต่ำแต่มันมีประสิทธิภาพนะสินค้าที่แบบโหมันมีราคาน้อยแต่ว่าวอลลุ่มมันขายได้เรื่อยๆใช่ไหมยูนิโซมันอาจจะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยเท่ากับ GMV ราคาGMV ที่สินค้าที่ราคาสูงอะไรเงี้ยเราต้องมาพิจารณาร่วมกันกับ ROAS ด้วยนะครับว่าเฮ้ยเราควรจะเพิ่มงบอะไรตรงไหนยังไงตรงนี้เนาะสรุปนะครับว่านอกเหนือจากROAS ที่เราควรดูไปแล้วเนี่ยเราควรดูอะไรบ้างในการทำโฆษณา e-commerce อะไรพวกเนี้ยครับทั้ง TikTok แอดเนาะแล้วก็ Shopee แอดแล้วก็ Lazada แอดเนาะอันดับแรกเลยคือกลุ่มแรกเลยก็คือควรดูแบบพื้นฐานก่อนคือควรดูคลิก CPC CTR นะครับต่อมากลุ่มที่2ก็คือกลุ่มที่เป็น consideration ละก็คือกลุ่มที่เป็นadd to cart เนาะต่อมาก็คือเป็นยอดอันนี้ละคือยอด order cost per order unit sold แล้วก็ AOV นะครับต่อมาสุดท้ายก็คือยอดที่เป็นGMV กับ revenue คือรายได้ของเรานั่นเองเนาะทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าเราสามารถเนี่ยทำแดชบอร์ด KPI ของการทำโฆษณาแบบอีคอมเมิร์ซได้เลยนะอันนี้ส่วนตัวคือเราก็ใช้ประมาณเนี่ยเราใช้ประมาณเนี่ยยกเว้นแบบว่ามีลูกค้าแบบอยากดูอะไรที่มากกว่านี้อยากดูอะไรที่มันลึกกว่านี้อะไรเงี้ยเราอาจจะแอดออนเป็นส่วนๆให้แต่ในรู้สึกว่าตรงนี้มันเป็นพาร์ทที่สำคัญเนาะมันขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยต้องใช้ว่าขึ้นอยู่กับสินค้าวิธีการวัดผลของแต่ละบริษัทของแต่ละหน่วยงานของแต่ละเอเจนซี่ก็ต่างกันอะไรเงี้ยครับขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นตรงจุดไหนมากกว่าเนาะแต่ทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น KPI ที่สำคัญที่คนทำแบบดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งในฝั่งพาร์ทอีคอมเมิร์ซเลยเนี่ยทั้งแพลตฟอร์ม Shopee Lazada แล้วก็ TikTok อะไรพวกเนี้ยสามารถนำไปปรับไปประยุกต์ใช้ได้ตามสะดวกเลยอย่างนี้ครับเพื่อให้โฆษณาของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะโอเคสำหรับวันนี้เท่านี้กันครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กับ Digital Break Time Podcast ครับสวัสดีครับ